ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ Line @imyours.bkkทุกท่านเชื่อไหมครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ดีที่สุดที่ท่านจะมอบให้กับตัวเองครับเราจะมาพูดถึงบทเรียนชีวิตที่จิตแพทย์อยากจะบอกผมมีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญครับหรือบางทีหนังสืออาจจะเลือกผมก็ได้รวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับเราจะมาพูดถึง A New Psychology of Life ครับ Love Traditional Values and Spiritual Growth หากคุณผู้ฟังจะต้องทำความเข้าใจหนังสือเล่มนี้ผมจะสรุปออกมาคร่าวๆก่อนนะครับจิตแพทย์ท่านนี้ครับคุณสกอตต์เพ็กรวมถึงจิตแพทย์ท่านอื่นๆจากการสำรวจคนไข้นับร้อยนับพันคนผมเชื่อว่าเป็นหลักพันเขาได้ข้อสรุปบางอย่างมาว่าคนที่จะมีความพึงพอใจในชีวิตจะต้องมีแพทเทิร์นแบบนี้ในขณะที่อีกคนกลุ่มหนึ่งที่จะไม่มีความสุขมีความทุกข์และมีแนวโน้มสูงมากที่จะกลายเป็นคนไข้ของจิตแพทย์มักจะมีแนวโน้มหรือขาดบางสิ่งบางอย่างซึ่งองค์ประกอบเหล่านั้นถูกเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ครับทุกท่านผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้มีความทรงพลังอยู่ในตัวครับและผมจะขอสรุปส่วนสำคัญตรงนี้ผมอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจดีๆนะครับเพราะมันเปรียบเสมือนคำใบ้บางอย่างก่อนที่เราจะเดินทางไปด้วยกันราคาของการผูกพันทางอารมณ์คือความเจ็บปวดถ้ามีใครตัดสินว่าเขาไม่ต้องการเสี่ยงที่จะเจ็บปวดหรือผิดหวังคนคนนั้นก็จะต้องมีชีวิตโดยไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างซึ่งล้วนเป็นกิจกรรมที่ทำให้คนเรามีชีวิตชีวานี่คือคำใบ้ที่1ครับคำใบ้ที่2ความโน้มเอียงที่จะหนีปัญหาและความทุกข์ทางอารมณ์ที่แฝงมากับปัญหาคือสาเหตุหลักของความเจ็บป่วยทางใจของมนุษย์คำใบ้ที่2ครับคำใบ้ที่3เรารู้จักโลกโดยผ่านความสัมพันธ์กับโลกเท่านั้นดังนั้นเราไม่เพียงแต่จะต้องตรวจสอบโลกเพราะในขณะเดียวกันเราก็จะยังต้องตรวจสอบผู้ตรวจสอบด้วยคนนั้นคือใครครับลองเดาดูคนนั้นก็คือตัวเราเองครับชีวิตที่มีปัญญาคือชีวิตที่มีการพิจารณาใคร่ครวญผสานกับการลงมือทำการตรวจสอบโลกภายนอกไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเท่ากับการตรวจสอบตัวเราเองคำใบ้ที่3ครับคำใบ้ที่4คำใบ้นี้ลึกซึ้งมากผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกเชิงปรัชญาครับเราจะตีความแตกต่างกันไปคุณต้องมีบางสิ่งอยู่ก่อนคุณถึงจะมีอะไรที่จะสละหรือให้ออกไปได้คุณไม่อาจให้สิ่งที่คุณไม่มีอยู่ได้หากคุณยอมสละชัยชนะโดยที่คุณไม่เคยชนะมาก่อนคุณก็จะเป็นได้แค่สิ่งที่คุณเป็นมาก่อนเท่านั้นเองนั่นคืออะไรรู้ไหมครับ loser หรือคนขี้แพ้ครับดังนั้นครับ
คุณต้องสร้างอัตลักษณ์ของคุณให้ได้ก่อนที่จะยอมสละมันคุณต้องพัฒนาอัตราของคุณให้ได้ก่อนที่คุณจะสลายมันตรงนี้ลึกซึ้งมากครับคุณผู้ฟังถ้ายังตีความได้ไม่เต็มที่หรือยังรู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่ใช่เรื่องแปลกครับครั้งแรกที่ผมอ่านก็รู้สึกคลุมเครือเช่นเดียวกันเราจะมาทำความเข้าใจหนังสือเล่มนี้แบบจริงจังก่อนอื่นเลยนะครับเนื้อหาจะดีฟมากตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงระดับจิตวิญญาณเลยถึงแม้จะดูมีความเป็นวิทยาศาสตร์แต่เชื่อเถอะครับหนังสือเล่มนี้ตัดสินจากหน้าปกไม่ได้เลยดังนั้นขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับหายใจเข้าลึกๆครับเพื่อที่เราจะได้พร้อมเดินทางไปด้วยกันก่อนอื่นเลยครับขอให้ความผ่อนคลายจากลมหายใจทั้งหมดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของทุกท่านเลยครับและขอให้ท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ท่านจะได้รับรู้ต่อไปนี้ให้เต็มที่ให้มากที่สุดหากท่านรู้สึกว่าหลุดโฟกัสสามารถหยุดคลิปแล้วก็ไปดื่มน้ำไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ครับและบางช่วงจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านทำผมจะให้เวลาคุณผู้ฟังตกผลึกหรือรีเฟล็กกับตัวเองพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันครับบทเรียนชีวิตว่าด้วยความสุขความทุกข์ศาสนาและจิตวิญญาณแค่หัวข้อก็ดีแล้วถูกต้องไหมครับเฟสแรกครับยังจำได้ไหมครับจากจิตแพทย์ผู้หนึ่งที่ได้ไขความลับบางอย่างว่าคนประเภทไหนถึงจะมีความพึงพอใจในชีวิตกับคนประเภทไหนที่จะต้องเจอกับความทุกข์ระทมไปทั้งชีวิตผสานกับการเขาเรียกว่าประสบการณ์ของจิตแพทย์หลายๆท่านจนได้สรุปออกมาครับตัวแปรแรกจะเป็นตัวแปรในโลกกายภาพครับจะอยู่ในโลกที่ยังจับต้องได้อยู่เฟสที่1คนคนหนึ่งจะมีความสุขมีความพึงพอใจและมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า discipline ครับวินัยครับเราอาจจะเริ่มเกิดการตั้งคำถามวินัยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำสิ่งที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอหรอทำไมในแวดวงของจิตวิทยาถึงให้ความมีวินัยเป็นลำดับความสำคัญแรกตรงนี้ดีมากครับคำว่าวินัยจะไม่ใช่เรื่องของการทำบางสิ่งบางอย่างอย่างสม่ำเสมอแล้วครับมันหมายถึงความสุขความทุกข์และสำหรับบางคนมันอาจหมายถึงความเป็นและความตายเราจึงต้องมาทำความเข้าใจสิ่งนี้กันก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับบางครั้งชีวิตก็เป็นเรื่องยากคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้หรือไม่ครับหากมองตามภาพความเป็นจริงบางทีชีวิตก็ยากจริงๆครับและชีวิตจะกลายเป็นเรื่องที่ยากมหันต์หากมนุษย์ไม่มีวินัยครับคำถามที่ตามมาก็คือถ้ามันสำคัญขนาดนั้นแล้ววินัยคืออะไรเราจึงมาเริ่มแบบนี้ครับคุณสกอตต์เพคครับคุณหมอท่านนี้ได้เขียนเอาไว้ว่าเพราะชีวิตเป็นเรื่องยากนี่แหละเราจึงต้องมีวินัยในการเผชิญหน้ากับชีวิตคนที่มีวินัยคือคนที่มีแนวโน้มในการเผชิญหน้ากับชีวิตครับเท่านั้นเลยครับส่วนคนที่ขาดวินัยจะตรงกันข้ามเขาจะพยายามหลีกหนีจะพยายามโทษสิ่งอื่นๆความโน้มเอียงนี่แหละครับเป็นต้นเหตุของความสุขและความทุกข์ในชีวิตประจำวันดูได้ง่ายๆครับคนที่มีวินัยก็คือต่อให้ชีวิตบางครั้งจะยากหรือบางครั้งจะง่ายแต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าไม่ว่าเขาจะอยากหรือไม่อยากแต่เขารู้ว่าเขาต้องทำนี่ก็คือคนมีวินัยครับแต่คนที่ไม่มีวินัยครับจะพยายามหลบหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพยายามที่จะหลบการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองทุกท่านเห็นภาพจริงไม่จริงครับดังนั้นโรคประสาทครับหรือคนที่มีแนวโน้มจะเป็นปัญหาทางจิตไม่มีความสุขในชีวิตก็คือคนที่ไม่ยอมเผชิญหน้ากับความทุกข์ในชีวิตอย่างตรงไปตรงมาครับและเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆนะครับสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งไม่มีความสุขในชีวิตแต่พอไปลองดูแพทเทิร์นการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเขาก็จะโทษสถาบันโทษเศรษฐกิจโทษสิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุมและสิ่งนี้แหละครับมันอาจจะทำให้เขารู้สึกดีตอนได้โทษสิ่งอื่นๆแต่เขาก็ต้องแลกมากับการที่เขาจะไม่ได้เผชิญหน้ากับความเป็นจริง
และเมื่อการไม่เผชิญหน้านั้นมันทับถมไปเรื่อยๆเขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าชีวิตนี้มันยากเหลือเกินเขาควบคุมอะไรไม่ได้เลยต้นเหตุคือใครครับเจ้าตัวนั่นเองชีวิตมนุษย์ชีวิตของคุณผู้ฟังและของผมก็ไม่ต่างกันเลยครับเราจะมีความสุขหรือความพึงพอใจในชีวิตหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตอย่างไรนั่นเองเครื่องมือของวินัยครับจะมีอยู่4ตัวตรงนี้สำคัญมากนะครับหากคุณผู้ฟังเอาเครื่องมือนี้ทั้ง4ตัวมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเองท่านจะกลายเป็นคนที่มีวินัยเหนือค่าเฉลี่ยทันทีและมันมีแนวโน้มสูงมากที่ท่านจะกลายเป็นคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตเครื่องมือตัวที่1คำว่าวินัยครับตัวแรกเลยและผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันมันคือความสามารถในการชะลอความต้องการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองครับอันนี้คือวินัยตัวที่1คนที่มีความสามารถในการชะลอความอยากความต้องการของตัวเองได้เขามีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่อดทนกว่าและประสบความสำเร็จมากกว่างานวิจัยที่สะท้อนสิ่งนี้ได้มากที่สุดก็คงเป็นงานวิจัย Marshmallow ครับที่ทำการวิจัยให้เด็กมานั่งในห้องซึ่งทางผู้ทำการทดลองก็จะมีกฎครับจะมี Marshmallow วางอยู่ข้างหน้าเด็กหากเด็กสามารถทนรอได้ถึงเวลาที่กำหนดเขาก็จะได้ Marshmallow เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งและเมื่อจบการทดลองครับเด็กบางคนก็ไม่รอเพราะอยากกิน Marshmallow ไปเลยแต่เด็กบางคนก็รอได้แล้วรอได้นานกว่าคนอื่นๆด้วยเขาก็เลยทำการวิจัยต่อพอเวลาผ่านไปครับเด็กกลุ่มเดิมนี้เองเติบโตขึ้นจบการศึกษาสูงขึ้นเขาก็ค้นพบว่าเด็กในการทดลองนะครับที่สามารถทนรอมาร์ชเมลโล่ชิ้นต่อไปได้มีแนวโน้มสูงที่จะประสบความสำเร็จมีความสุขมากกว่าด้วยเพราะอะไรครับเพราะเขามีวินัยและวินัยตัวแรกก็คือความสามารถในการชะลอความต้องการนั่นเองดังนั้นครับคุณผู้ฟังเรามาทำเช็คลิสต์กับตัวเองกันคุณผู้ฟังให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับในการรู้จักชะลอความต้องการเวลาหิวเราเลือกอาหารแบบไหนอาหารที่ดีหรืออาหารที่แย่เวลาช้อปปิ้งส่วนใหญ่ของที่เราซื้อมาในบ้านเป็นของที่เราจำเป็นต้องมีหรือเป็นของที่เราแค่อยากได้แล้วก็สเปนเฉยๆใช้จ่ายไปเฉยๆไม่เชื่อไปลองดูตู้เสื้อผ้าของคุณผู้ฟังก็ได้ครับคนที่ชะลอความต้องการเป็นเขาจะมีเสื้อผ้าที่เขาจะต้องใส่จริงๆแต่คนที่เป็นสายช็อปนะครับอาจจะชะลอความต้องการได้น้อยนิดนึงเสื้อผ้าก็จะเต็มตู้แต่ใส่จริงไม่กี่ตัว anything you do is everything you do ครับการกระทำบางสิ่งสะท้อนทุกสิ่งอันนี้จะเป็นตัวง่ายๆนะครับการชะลอความต้องการหรือแม้แต่เรื่องของการนอนครับก็สามารถเป็นภาพสะท้อนการชะลอความต้องการได้คนที่มีความสามารถในการบังคับให้ตัวเองนอน8ชั่วโมงก็สามารถตอบได้ว่าเขาเป็นคนที่รู้จักปล่อยวางงานหรือสิ่งที่เขาอยากทำไว้ก่อนแล้วก็ไปนอนเขาก็มีวินัยแต่สำหรับบางคนคนที่ยังขาดความสามารถในการชะลอความต้องการก็อาจจะไม่สามารถควบคุมการนอนของตัวเองได้ก่อนจะนอนก็เล่นโซเชียลมีเดียไม่สามารถควบคุมกิจวัตรตัวเองได้เลยแถมกินอาหารก่อนนอนด้วยมันก็เป็นภาพสะท้อนเช่นกันครับนี่แค่ตัวที่1เองนะครับเห็นไหมครับเพียงแค่วินัยเราก็พูดได้ทั้งคลิปเลยตัวที่2ครับอันนี้คือเครื่องมือตัวที่2วินัยคือความสามารถในการยอมรับความรับผิดชอบของตัวเองครับในข้อแรกครับการชะลอความต้องการในข้อที่2ก็คือการยอมรับความรับผิดชอบพูดง่ายๆก็คือการชี้นิ้วมาที่ตัวเองแล้วบอกว่าเราพร้อมที่จะควบคุมชีวิตของเราเราจะไม่ยอมให้สถานการณ์หรือสิ่งอื่นๆมาทำให้เราเป็นเหยื่ออันนี้คือการรับผิดชอบครับตรงนี้ผมจะขยายความเพิ่มครับคนล้มเหลวมักจะเอาปมในอดีตมาอ้างปมนั้นจึงมีอยู่จริงตรงนี้สำคัญมากครับแต่คนสำเร็จจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันปมในอดีตจึงไม่มีอยู่จริงในความคิดของพวกเขาส่วนสำคัญที่ทำให้คนบางคนมีความ proactive รับผิดชอบชีวิตตัวเองแต่ในขณะที่บางคนหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคนที่หลีกเลี่ยงการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองครับ
ลองสังเกตดูง่ายๆเขาเลือกที่จะเอาปมในอดีตมาอ้างเพราะคุณพ่อคุณแม่ทำแบบนั้นกับฉันเลยเป็นแบบนี้เพราะฉันเกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ฉันเลยเป็นแบบนั้นคนที่ไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้จะยึดติดอยู่กับปมในอดีตและที่สำคัญครับเวลาเจอสถานการณ์แย่ๆในชีวิตเขาจะโทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นตัวเขาเองในขณะที่คนสำเร็จครับคนที่สามารถสร้างวินัยตัวที่สองได้ปมในอดีตจะแทบไม่มีอยู่จริงเลยครับเพราะเขาเลือกที่จะสนใจอยู่กับการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะคิดเขาจะหาทางลงมือทำสร้างโอกาสใหม่ๆจนมันเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จในท้ายที่สุดคำถามก็คือมุมของคนสำเร็จและมุมของฝั่งล้มเหลวคุณผู้ฟังกำลังอยู่ฝั่งไหนครับมีแค่ท่านที่ตอบได้ครับและขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองครับวินัยตัวที่สองนี้เป็นเรื่องของ mindset ครับ proactive นั่นเองเอาล่ะครับวินัยตัวที่3การยึดถือความเป็นจริงอะไรคือการยึดถือความเป็นจริงครับผมจะอธิบายง่ายๆการยอมรับความจริงต้องใช้วินัยเพราะยิ่งมนุษย์เห็นความเป็นจริงของโลกมากเท่าไหร่เขาก็จะรับมือกับชีวิตได้ดีมากขึ้นเท่านั้นหนึ่งในองค์ประกอบนั้นคืออะไรรู้ไหมครับความรู้และการศึกษานั่นเองการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำเป็นต้องใช้วินัยคุณผู้ฟังว่าจริงไม่จริงครับเพราะการยึดถือความเป็นจริงมันคือการไม่ยึดติดกับความเชื่อเก่าๆไม่ยึดติดกับความรู้ที่ล้าสมัยนั่นเองแล้วการจะอัปเดตเรียกว่าซอฟต์แวร์ทางความคิดเหล่านี้ต้องใช้วินัยครับและต้องใช้ความถ่อมตัวสูงด้วยลองดูง่ายๆครับถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดูดีๆแล้วมองโลกตามความเป็นจริงนะครับคนที่เริ่มมีอายุเยอะหากนับเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่เขามักจะยึดติดกับความรู้และความเชื่อเก่าๆเพราะอะไรครับเพราะเขาลืมใช้วินัยตัวที่3นั่นเองการยึดถือความเป็นจริงการที่คนจะยึดถือความเป็นจริงได้จำเป็นต้องหมั่นเรียนรู้และหมั่นพัฒนาตัวเองครับเหมือนที่คุณผู้ฟังกำลังทำตอนนี้ก็คือการสร้างวินัยตัวที่3โดยตรงครับยกระดับความเป็นจริงและมุมมองในการใช้ชีวิตให้กว้างมากขึ้นคนที่ยึดถือความเป็นจริงจะยอมรับความแตกต่างจะไม่ได้ถูกจำกัดเพียงแค่ความเชื่อทางความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่ศาสนาดังนั้นหลายคนเหมือนจะเข้าใจสิ่งนี้แต่ก็แค่เหมือนเพราะหลายคนมักจะคิดไปเองว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นและนั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาออกห่างจากวินัยตัวที่3โดยไม่รู้ตัวดังนั้นย้ำอีกรอบครับการรีเซ็ตความรู้ตัวเองคือวินัยอย่างหนึ่งและกฎของการเรียนรู้คืออะไรรู้ไหมครับกฎนี้แพงมากนะครับอะไรที่เราคิดว่ารู้อยู่แล้วนั่นแหละครับเรายิ่งต้องเรียนความรู้นี้เคยอ่านเจอในหนังสือแล้วคนคนนี้มาสอนโอเคไม่เรียนก็ได้นั่นแหละครับท่านยิ่งต้องไปเรียนเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้ก็คือการตอกย้ำความรู้เดิมๆเพื่อให้มันเกิดการตกผลึกหนังสือเล่มหนึ่งอ่านรอบที่1รอบที่2เราก็อาจจะตีความแตกต่างกันและความรู้ในโลกนี้แหละครับมีไม่สิ้นสุดเลย lifelong learning คือภารกิจของพวกเราครับเพราะมิฉะนั้นวินัยตัวที่3มันจะถูกทำลายไปนั่นเองเอาละครับอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับอันนี้จะยังอยู่ในการยึดถือความเป็นจริงความซื่อสัตย์ครับความซื่อสัตย์คือนโยบายที่สำคัญต่อวินัยข้อนี้ครับยึดถือความเป็นจริงเรายังมีจุดอ่อนตรงนี้คนคนนั้นมีข้อดีตรงนั้นเรามีจุดแข็งตรงนี้มันคือความจริงที่เราจะต้องตรวจสอบอยู่เสมอยังจำบทแรกที่ผมอ่านให้ทุกท่านฟังได้ไหมครับเราจะต้องตรวจสอบโลกและในขณะเดียวกันเราก็จะต้องตรวจสอบผู้ตรวจสอบด้วยก็คือตัวเราเองนั่นเองซึ่งสิ่งนี้ต้องใช้ความซื่อสัตย์มากๆครับยกตัวอย่างเช่นเรามักจะตัดสินผู้อื่นจากการกระทำแต่เรามักจะตัดสินตัวเราเองจากเจตนาและหลายครั้งเรามักจะตัดสินเชิงเข้าข้างตัวเองมากกว่าความเป็นจริงเพราะอะไรครับเพราะ
เรายังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองนั่นเองดังนั้นหากเราทำอะไรผิดก็แค่ยอมรับว่าเราผิดแล้วก็แก้ไขหากมีใครมาทำให้เราโกรธก็แค่ยอมรับว่าเรายังโกรธอยู่แล้วก็หาทางแก้ไขมันคือความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นเพราะเราจะได้เซลฟ์เอสตีมหรือความเคารพตัวเองมาจากสิ่งนี้เท่านั้นครับอันนี้คือวินัยตัวที่3วินัยตัวที่4การรักษาความสมดุลครับบาลานซิ่งนั่นเองการจะลงมือใช้วินัยอย่างมีวินัยคือการรักษาสมดุลไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งครับตรงนี้สำคัญมากสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งมันก็จะเอ็นกลับมาอีกทางหนึ่งแล้วมันก็จะสุดโต่งไปอีกทางหนึ่งยกตัวอย่างเช่นลองนึกถึงนาฬิกาลูกตุ้มครับหากเรานาฬิกาลูกตุ้มนาฬิกาไปทางซ้ายพอปล่อยลงมาลูกตุ้มนั้นมันก็จะเอ็นไปทางขวาสุดเหมือนกันการใช้ชีวิตสุดโต่งไม่เคยให้ผลดีอะไรเลยครับทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะต้องบาลานซ์ชีวิตอย่างไรล่ะ3องค์ประกอบครับร่างกายสภาวะอารมณ์และจิตวิญญาณคือ3เสาหลักที่ต้องทำนุบำรุงอย่างมีวินัยครับและคนจำนวนมากไม่ดูแล3สิ่งนี้หรือดูแลแค่บางส่วนร่างกายครับสุขภาพสภาวะอารมณ์ก็คือการยกระดับความคิดและการบริหารอารมณ์ของตัวเองสิ่งนี้มันจับต้องไม่ได้ครับหลายครั้งเราจึงมักจะพลาดเพราะเรามองไม่เห็นแต่มันสำคัญมากกับการยกระดับจิตวิญญาณการพาตัวเรากลับมาเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองจะเข้าภวังค์จะทำสมาธิจะเซลฟ์แมนทรามีวิธีหลากหลายครับแต่มันจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเราไม่สามารถคุมอาหาร3วันและหุ่นดีไปทั้งชีวิตจริงไม่จริงครับเท่านั้นเลยครับร่างกายสภาวะอารมณ์และจิตวิญญาณเราจะต้องบริหาร3ส่วนนี้ให้สมดุลอยู่เสมอต่อไปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปครับผมจะให้คุณผู้ฟังเช็ควินัยของตัวเองหากเราอยากรู้ว่าเรามีวินัยในชีวิตขนาดไหนผมจะเอา4องค์ประกอบมาให้ทุกท่านดูครับองค์ประกอบตัวที่1กิจวัตรแรกที่ท่านทำหลังจากตื่นนอนคืออะไรครับหรือ1ชั่วโมงแรกที่ท่านตื่นนอนท่านทำอะไรครับ30วินาทีขอให้ทบทวนตัวเองเลยครับเช้านี้ท่านเพิ่งทำอะไรมา10วิครับเยี่ยมครับทุกท่านเราได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากิจวัตรยามเช้าของเรามักจะทำอะไรเป็นหลักทำไมกิจวัตรยามเช้าถึงสะท้อนวินัยของเราได้มันคือการสร้างโมเมนตัมครับลองสังเกตดูครับวันไหนที่เราตื่นเช้ามาและเรามีเวลาเยอะและเราได้ออกกำลังกายเราได้อ่านหนังสือวันนั้นเราก็จะเริ่มอยากสร้างกิจวัตรที่ดีต่อไปเพราะเรามีโมเมนตัมความสำเร็จจากกิจวัตรหลังตื่นนอนแล้วนั่นเองดังนั้นครับอันนี้เป็นความจริงอาจจะฟังดูเจ็บปวดนะครับหากกิจวัตรหลังตื่นนอนไม่ใช่กิจวัตรของการพัฒนาตัวเองแต่เป็นกิจวัตรที่ทำไปแล้วเสียเวลาไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นเลยมันจะมีแนวโน้มสูงมากที่คนคนนั้นกำลังใช้ชีวิตอย่างขาดวินัยอยู่ครับเห็นความทรงพลังของกิจวัตรยามเช้าไหมครับและเป็นเหตุผลครับทำไมคนสำเร็จทุกคนมักจะมีกิจวัตรยามเช้าที่พัฒนาตัวเองเสมอเลยออกกำลังกายอ่านหนังสือทำสมาธิโยคะอะไรก็ตามแต่ครับที่เป็นการพัฒนาตัวเองทำให้เราเก่งขึ้นอันนี้คือเช็คลิสต์ตัวที่1เช็คลิสต์ตัวที่2ครับ Life Proactive เรามีความ proactive ในชีวิตขนาดไหนดูได้แบบนี้ครับหากเกิดประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโชคร้ายสิ่งที่เราทำคืออะไรระหว่าง1กล่าวโทษคนอื่นกับ2หันกลับมาที่ตัวเองแล้วถามว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อแก้ไขสิ่งนี้ขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองครับเพราะนี่คือนโยบายที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของพวกเรา30วินาทีครับ
reflect ตัวเองได้เลยครับจับเวลาเยี่ยมครับทุกท่านได้ reflect ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเรามีความ proactive ขนาดไหนสุดท้ายแล้วครับนิสัยของ proactive หรือการรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันทรงพลังมากครับและลองสังเกตดูครับคน reactive จะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์และไม่สามารถยึดถือความเป็นจริงในชีวิตได้เลยอันนี้คือเช็คลิสต์ตัวที่2ต่อไปครับเช็คลิสต์ตัวที่3ดูได้ง่ายมากครับสุขภาพครับเรามาเริ่มกันที่การนอนของเราดีกว่าเมื่อคืนคุณผู้ฟังนอนถึง7หรือ8ชั่วโมงหรือไม่ครับอันนี้คือเช็คลิสต์ย่อยตัวแรกนะครับตัวที่2ท่านรู้หรือไม่ว่าใน1วันท่านควรรับอาหารในปริมาณเท่าไหร่และท่านเลือกอาหารที่เป็นเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตดีแล้วหรือยังถ้าอยากรู้ครับดูที่รูปร่างของตัวเองครับง่ายๆแค่นี้เลยครับในการดูว่าคุณภาพอาหารของเราดีหรือไม่ดูรูปร่างของท่านได้เลยครับมีส่วนไหนที่ยังรู้สึกไม่พึงพอใจหรือไม่หรือความฟิตยังรู้สึกว่าตัวเองยกระดับความฟิตของตัวเองได้มากกว่านี้หรือไม่มีความสุขเลยเวลาวิ่งนิดหน่อยก็เหนื่อยเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยนั่นคือภาพสะท้อนวินัยด้านสุขภาพของเราครับจบครับนี่คือเช็คลิสต์ที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังทำกับตัวเองบ่อยๆนะครับกิจวัตรยามเช้าทัศนคติในการรับผิดชอบชีวิตและสุขภาพของตัวท่านเองเพียงเท่านี้แหละครับเราก็พอจะตอบได้แล้วว่าเราเป็นคนมีวินัยในชีวิตขนาดไหนทีนี้ผมจะทวนเรื่องของวินัยทั้ง4ตัวอีกรอบนะครับตัวที่1ก็คือความสามารถในการชะลอความต้องการตัวที่2การยอมรับความรับผิดชอบในชีวิตการเผชิญหน้ากับชีวิตนั่นเองเครื่องมือตัวที่3การยึดถือความเป็นจริงและเครื่องมือตัวที่4ครับการรักษาความสมดุลไม่เอนไปทางใดทางหนึ่งแบบสุดโต่งมากจนเกินไปจบเฟสที่1ครับเรื่องของวินัยพอถึงตรงนี้ครับเราจบเฟสแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไว้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันพาร์ทต่อไปครับหนังสือเล่มนี้จำเป็นจะต้องถูกแบ่งออกมาเป็น2เอพิโซดครับแต่เชื่อเถอะครับทั้งเอพิโซดที่1และเอพิโซดที่2ประเมินค่าไม่ได้ครับในเฟสนี้เราเรียนเรื่องของกายภาพโลกกายภาพของเรายังดูจับต้องได้อยู่เดี๋ยวเฟสต่อไปคุณผู้ฟังจะเห็นเลยว่ามันจะมีความเป็นนามธรรมและลึกลงไปในระดับจิตวิญญาณยิ่งเรียนมากเท่าไหร่เราจะเข้าไปสู่โลกที่จับต้องไม่ได้มากเท่านั้นขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจเอพิโซดแรกให้เต็มที่ก่อนครับและไว้เรามาต่อพาร์ทต่อไปกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งเข้มข้นมากกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราจิตวิทยามนุษย์และตำรา The Golden Path กฎทองคำแห่งความสำเร็จ11ประการไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีนิยามความสำเร็จอะไรเราได้ถ่ายทอดลงพรีเมียมคอนเทนต์แล้วครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับและเรายังมี e-book summary สมมติคุณผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่าการใช้เวลาอ่านหนังสือ1เล่มมันนานมากเลยเราทำไฟล์สรุปหนังสือมาให้ครับทีนี้10นาทีได้ความรู้ไปเลยเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับไว้เรามาต่อกันพาร์ทหน้าทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ Line @amyours.bkk